ไอ้หนูทำไมมาเดินคนเดียวจุกกู้โหกินน้ำมาแล้วนะแล้วลูกน่ารักเป็นกระดิ่งหางด้วยมาแล้วนะน่ารักดีทำไมมันเดินคนเดียวอ่ะเจ้านะ